ฮัลโหลทุกคนคลิปสอนปักลายแถมฟรีจาก Wonder House มาแล้วนะคะเราจะมาสอนลายนี้เลยเป็นน้องหมีถือช่อดอกไม้นะคะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะอันนี้คือแพทเทิร์นที่เราแถมฟรีในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะแล้วเอากระดาษลอกลายและลายน้ำวางทับไปบนแพทเทิร์นแล้วใช้ดินสอล่างตามได้เลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะจากนั้นวางกระดาษลอกลายและลายน้ำลงบนผ้าเช็ดหน้าในตำแหน่งที่ต้องการปักนะคะแล้วก็ใส่สะดึงได้เลยค่ะเราเริ่มปักจากหน้าน้องหมีก่อนนะคะด้วยเข็มเล็กขนาดและไหมเส้นย่อย3เส้นย่อยค่ะเราจะปักเป็นเทคนิค satin stitch หรือการปักทึบนะคะขั้นตอนแรกเราจะปักเป็นเส้นโครงก่อนนะคะก็คือปักเป็นเส้นทะแยงนะคะให้ขนานกันนะคะทั้งพื้นที่ประมาณนี้ค่ะอันนี้จะเป็นโครงนะคะเพื่อบอกว่าเดี๋ยวเส้น satin stitch ที่เราจะปักนะคะจะต้องปักเส้นที่ขนานกับโครงเหล่านี้ทั้งหมดค่ะคราวนี้เราเริ่มปักเส้นทึบได้เลยนะคะก็คือปักเป็นเส้นทะแยงแบบเดิมเลยแต่ให้เส้นเรียงชิดติดกันให้เป็นระเบียบเลยนะคะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะกลีบดอกทานตะวันเราปักเทคนิคเดียวกันเลยนะคะ satin stitch แต่ว่าแทนที่จะปักเป็นเส้นขนานเราปักเป็นรัศมีจากกลีบไปที่เกสรค่ะพอปักตัวกลีบเสร็จหมดแล้วนะคะอีกเทคนิคที่เราใช้ก็คือตัวก้านเราปักด้วยเทคนิค back stitch นะคะใช้เข็มเล่มใหญ่กับไหมทั้งเส้นค่ะวิธีการปักคือเราจะปักล้ำไปข้างหน้านิดนึงนะคะประมาณ5มิลนะคะแล้วแทงกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเส้นนะคะได้เป็นเส้น stitch สั้นๆแบบนี้แล้วก็ทำซ้ำปักเส้นสั้นๆแบบนี้จนเต็มทั้งตัวก้านค่ะส่วนอื่นๆของลายปักด้วยเทคนิค satin stitch ทั้งหมดเลยนะคะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะส่วนหน้าตาน้องหมีนะคะเราใช้ไหม2เส้นย่อยนะคะปักเป็นเส้นสั้นๆนะคะเป็นตา2ข้างแล้วก็ปักเป็นจมูกปักด้วยเทคนิค back stitch ค่ะแก้มก็ปักเป็นเส้นสั้นๆแนวนอน2เส้นนะคะเสร็จออกมาเป็นแบบนี้เลยแล้วเราก็ถอดสะดึงแล้วใช้กรรไกรตัดกระดาษลอกลายและลายน้ำส่วนเกินออกแล้วเอาทั้งผลงานแช่ไปในน้ำนะคะขยี้เบาๆจนกระดาษลอกลายและลายน้ำละลายออกหมดเหลือแต่เป็นผลงานแบบนี้ค่ะแต่พอเสร็จแล้วรู้สึกว่าอยากปักชื่อย่อของเจ้าของขวัญของเรานิดนึงนะคะก็เติมไปเลยตัว N ตัว T เสร็จออกมาเป็นแบบนี้พร้อมเป็นของขวัญให้คนพิเศษแล้วค่ะลายนี้เรายังแถมฟรีตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนอกจากลายนี้มีลายอื่นให้เลือกด้วยนะสนใจทักมาสอบถามได้ค่ะ